ฉันสักทีเนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหวอยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงจากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขาก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุขหรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอกทีตัวเขามีใจให้ฉันจริงฉันขอได้ไหมให้ทุกสิ่งเป็นจริงเรื่อยไปต่อจากวันนี้เขามีแต่ฉันในหัวใจจึงอธิษฐานและขอดวงดาวให้ช่วยฉันสักทีเนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหวอยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงจากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไปเลยเขาก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุขหรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอกให้ฉันได้รู้ให้มั่นใจการรอคอยมันยากเกินทนไว้ได้โปรดช่วยบอกฉันและตอบเลยได้ไหมพรุ่งนี้เขากับฉันนั้นจะเป็นอย่างไรเพราะฉันเพิ่งบอกรักไปเลยเขาก็รับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุขหรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอกเอาทิชชู่พันให้รอบแบบนี้
ค่อยๆดูนะครับ สามน้ำ